นี้เราจะมาเช็คอินนะครับบางกอกแอร์เวย์นะครับเอเชียบูติกแอร์ไลน์นะครับก็วันนี้เป็นตู้เช็คอินอัตโนมัตินะครับซึ่งวันนี้เราก็จะเดินทางไปท่าอากาศยานลำปางนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับเราก็ใส่นามสกุลก่อนนะครับ10D ใช่ไหมที่นั่งตรงนี้นะครับ10D นะฮะเราก็โอเคนะครับก็นี่นะฮะชื่อนามสกุลนะครับเราก็เลือกสัมภาระชิ้นนี้แล้วก็จากนั้นมันก็จะมาพิมพ์แท็กสัมภาระอันนี้นะฮะเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะตัวนี้เราก็จะต้องฉีกเอาไปเพื่อที่จะไปติดกับboarding pass นะครับจากนั้นเราก็มากดตัวนี้ฮะกดตัวพิมพ์ boarding pass นะครับก็จะ boarding pass ก็จะออกมานะครับในรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วก็เราก็เอาตัวนี้นะครับมาติดที่หลัง boarding pass นะครับก็คือเขาจะแบบให้เราทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับจากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะฮะตัวปลายตรงนี้นะครับมาติดกับกระเป๋าเดินทางนะครับแล้วก็จากนั้นตัวนี้ก็จะสอดเข้าไปนะแล้วก็มันจะมีตัวฉีดตรงแดงๆตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็มาแปะครับนี่เรียบร้อยนะครับวิธีการขั้นแรกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก่อนนะครับผมคนอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับก็ยิงที่ boarding pass ซึ่งน้ำหนักกระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยิงที่แล้วก็มาดูหน้าจอนะครับติดกับจากนั้นก็จะมีที่เราตัวนี้เราก็เก็บไว้กับตัวนะครับ